นี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ขอบคุณครับ นี่อยากอยากให้ถึงปากเลยนะครับแต่อยู่สายตาสวัสดีครับผมวันนี้พามาเยี่ยมมารับชมพ่อใหญ่สีดอกคำแสนกันนะครับได้ยินข่าวว่าตกมันกันแล้วนะครับมาดูพฤติกรรมจะเป็นอย่างไรอาตีสวัสดีครับสวัสดีครับผมตกมันนานยังครับนี่ที่16วันที่สิบวันที่16นะครับนี่ตอนเย็นว่างั้นน้ำมันออกอย่างเยอะครับผมดูนะครับเปียกหมดนะครับเนี่ยตรงนั้นนะไม่ใช่น้ำนะครับคือน้ำมันล้วนๆเลยบ่ตาอิมมันล้วนๆเลยปืดวันที่เท่าไหร่นะวันที่เท่าไหร่นะ16วันที่16นะครับนี่15ออกกำลังกายอ๋อ16 16ก็เดือนออกเลย น้ำมันไหลโจกๆเหมือนเดิมเลยครับนี่หุ่นใหญ่เช่นเคยอันนี้ไหลแล้วรอดูครับผมจะกี่เดือนกันอีกนะครับเพราะว่าพญาซีโดครับแสนนี้หนักจริงๆนะครับต้องมีก๊อก2ก๊อก3ก็ว่ากันไปนะครับไม่กินแล้วครับผมตรงนี้เป็นน้ำส่วนด้านหลังนั้นเป็นน้ำมันนะครับไหลโจกๆกันเลยทีเดียวอันนี้ก็เปิดทั้ง2ข้างแล้วนะครับผมแต่เปิดปั๊บลึงออกปุ๊บเลยเนาะเมื่อกี้มือเนาะตาอิมลึงเลยดูนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูไม่รู้จะเห็นไหมนะครับว่าลึงออกอย่างแรงเหมือนกันนะครับเปียกไปหมดเลยนะครับเนี่ยเปียกแข้งเปียกขามีเปื่อยอีกแน่นอนสำหรับพ่อใหญ่สีดอกคำแสนนะครับนิสัยก็ยังมองงงผมอยู่นะครับนะใครวะนะครับเนี่ยยังงงแบบงงอยู่นะครับเนี่ยหุ่นใหญ่เหมือนเดิมครับผมใหญ่มากๆน้ำมันไหลตลอดนะครับเนี่ยไหลตลอดจริงๆผมยืนดูด้านนอกผมก็ยังมองนะครับตกมาแล้วนะครับแล้วก็ไหลโจกกันเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นช้างที่อ้วนนะครับแล้วก็ใหญ่มากๆนี่คือช้างสีดอนะครับผมย้ำอีกรอบช้างสีดอนะครับผมไม่ใช่ช้างพังนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับเป็นช้างสีดอที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับในหมู่บ้านช้างและก็จะใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์แล้วครับผมสำหรับพ่อใหญ่สีดอคำแสนยังมองแบบงงๆกันอยู่ครับผมยังมองกันแบบงงๆสายตาก็จะหลับหรือว่าพยายามกวักงวงคิดว่าจักเดือนนี่ท่านอินเลยว่าต่ำกว่า4มีก๊อก2แน่นอนผมว่าหลายเดือนนะครับไม่ต่ำกว่า4-5 เดือนแถมมีก๊อก2ด้วยสำหรับพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับเนิ่นนานแล้วนะครับไม่ค่อยได้มาถ่ายนะครับเนื่องจากติดธุระหลายสิ่งหลายอย่างครับผมก็เลยห่างหายไปนะครับแล้วก็ไม่กล้าที่จะเข้ามาคนเดียวสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้เดี๋ยวเขาจะเกี่ยวกราดใส่เราได้โซ่ขนาดนี้อย่าคิดว่าใหญ่นะครับผมแถมผูกขาเดียวอีกต่างหากบางเชือกก็2 ขาบางเชือกก็ขาเดียวครับแล้วแต่บางเชือกนะครับแล้วแต่นิสัยแต่ละตัวไม่เหมือนกันอย่างยิ่งใหญ่อลังการเหมือนเดิมนะครับสำหรับพ่อใหญ่สีดอคำแสน
แต่น้ำมันนี้ออกเยอะมากๆนะครับผมสมกับตัวนะครับสมกับตัวสมกับหุ่นตัวตัวของพ่อใหญ่นะครับความสุขก็คือการกิน แต่เขาจะกินได้ไม่ละเอียดสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากฟันไม่ดีนั่นเองนะครับผมกินได้เฉพาะยอดนะครับแล้วก็ลำต้นนิดๆหน่อยถ้าตัดมาทั้งต้นยาวๆก็กินไม่ได้นะครับรู้สึกว่ามือจะซาวหาแต่ผมเลยนะเนี่ยรู้สึกว่ามือนี่จะซาวหาแต่ผมเลยนะพ่อใหญ่เนี่ยเอามาดูหุ่นมาดูรับชมนะครับแล้วก็รอติดตามนะครับว่าจะใช้เวลานานขนาดไหนนะครับสำหรับฤดูกาลนี้ของพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับไม่น่าจะต่ำกว่า 4-5 เดือนอย่างที่บอกนะครับตามหุ่นตามหุ่นเขาแหละครับผมว่าเป็นช้างที่ใหญ่เห็นไหมครับเต้าอ้วนนะครับอ้วนกลมกันเลยทีเดียวหุ่นใหญ่มากๆขนาดนี้ก็ยาวเหมือนกันนะครับถ้านานๆมาครั้งนี่จะรู้เลยนะครับว่าขนาดนี้ออกดีเหมือนกันนะครับไหนยาวขึ้นมานิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้เข้ามาถ่ายใหญ่สีดอคำแสนนานเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นรายเดือนเหมือนกันตอนนี้ที่พูดไปก็น้ำมันไหลตอกนะครับด้านหลังครับผมตกได้ไม่นานนะครับออกลึงกันเลยทีเดียวเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับผมดีแล้วครับผมไม่อั้นนะครับไม่ทำให้เขาอั้นถ้ากระหมับออก2 ข้างนี้ยิ่งดีนะครับเพราะว่าจะไม่ได้ปวดหัวนะครับระบายนะครับให้ออกให้หมดนะครับแต่คงต้องใช้เวลาจริงๆนะครับสำหรับพ่อใหญ่สีดอคำแสนปีที่แล้วก็น่าจะ 5-6 เดือนนะครับแล้วก็ยังมีก๊อก2ด้วยนะครับสำหรับปีที่แล้วยังจำได้อยู่นะครับก็คงต้องจำศีลนะครับอยู่ตรงนี้แต่ตาอิมน่าจะพาออกเดินได้นะครับแต่ก็ต้องรอให้นู่นผ่านไปประมาณ 3-4 เดือนก่อนนะครับตอนนี้ก็จำศีลอีก1 เชือกกันไปแล้วครับผมนี่แหละครับผมส่วนมากอย่างที่บอกเลยนะครับส่วนมากช้างนะครับตกมันช่วงเข้าพรรษากันเยอะครับผมถือว่าเป็นการดีนะครับเพราะว่าช่วงที่ยังไม่เข้าพรรษานั้นมาบางเชือกก็จะมีงานแห่รับงานแห่นะครับพอเข้าพรรษาปั๊บก็ไม่ค่อยมีงานไม่มีงานเลยก็ว่าได้ครับผมไม่มีงานนะครับนั่นก็ตกมันครับผม 3-4 เดือนก็ว่ากันไปแล้วแต่ละเชือกนะครับบางเชือกก็ 5-6 ก็ว่ากันไปอย่างพ่อใหญ่ครับสีดอคำแสนนี้ก็คงต้องนานจริงๆยังไงก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกท่านนะครับผมเช่นเคยนะครับมาดูเต้าอ้วนกันหุ่นใหญ่หุ่นอ้วนกลมย้ำอีกทีนะครับผมนี้ช้างสีดอครับผมสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับบางทีอาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะครับผมนี่คือช้างสีดอนะครับชื่อก็พ่อใหญ่สีดอคำแสนนั่นเองนะครับผมไหลไม่หยุดจริงๆครับผมลึงนะครับตรงลึงนะครับไหลไม่มีหยุดเลยแต่อิมก็ตัดหญ้าให้นะครับกินก็ได้แค่นี้ครับนี่กินเฉพาะยอดนะครับกับลำต้นนิดหน่อยเต่าอ้วนความสุขคือการกินนะครับกินก็จะหลับก่อนหน้านี้ก็ป่วยหนักนะครับผมอยู่โรงพยาบาลไม่ต่ำกว่า10 กว่าวันนะครับผม10 กว่าวันกันได้เลยนะครับเป็น
ติดเชื้อแล้วยังมีท้องอืดด้วยนะครับไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าจะรอดกลับมาได้นะครับผม 10% เลยนะครับผมเพราะว่าตามที่ดูหลายๆเชือกนะครับแต่ท้องอืดแล้วนะครับอันตรายครับผมอันตรายถึงชีวิตกันเลยนะครับถ้ารักษาไม่ทันนะครับรักษาไม่ทันก็จะอย่างที่บอกนะครับดูครับดูเขากินหักทิ้งปั๊บนั่นแหละครับผมประมาณนั้นนะครับเพราะว่าช้างแก่นะครับช้างชราการเคี้ยวก็ลำบากนะครับกินต้องระมัดระวังนะครับเชือกนี้เพราะว่าเข้าโรงพยาบาลบ่อยนะครับเกี่ยวกับท้องนะครับท้องอืดบ่อยนะมากๆนะครับ3 ครั้งได้แล้วนะครับเท่าที่จำได้ไม่ต่ำกว่า3 ครั้งบางครั้งกินนะครับด้วยความตะกะมักโลภนะครับทำให้ท้องอืดได้ง่ายเหมือนกันนะครับนิสัยดีบ่นิสัยดีบ่พี่นี่ ประกันมั่นใจแล้ว แม่นอยู่ ต้องติดตามไปติดตามตลอดนะครับไม่ใช่ว่าจะมั่นใจว่านิสัยดีปีที่แล้วปีนี้นะครับอย่าชะล่าใจนะครับเราต้องเฝ้าดูกันไปเป็นปีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกครับผมความประมาทนะครับแค่เสี้ยววินาทีนะครับห้ามประมาทเป็นอันขาดแม่นครับแค่เสี้ยววินาทีนะครับนี่นะครับผมพามาเยี่ยมมารับชมนะครับพ่อใหญ่สีดอกคำแสนตอนนี้ก็ตกมันแล้วนะครับรอดูนะครับว่าฤดูกาลนี้นะครับพ่อใหญ่สีดอกคำแสนจะใช้เวลานานขนาดไหนนะครับจะกี่เดือนต้องรอติดตามเฝ้าดูอาการนะครับ ปีที่แล้ว7 เดือนก๊อก2แล้วเป็นบ่ปีที่แล้ว7 เดือนนะครับมีก๊อก2ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดตข่าวสารให้ทุกท่านได้รับทราบเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันหลังจะลองเข้ามาดูนะครับจะมายืนแบบไม่มีควานนะครับเขาจะจำผมได้ไหมหรือยังไงนะครับรอติดตามรับชมกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับเข้ามาแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับว้าวน้ำมันไหลไม่หยุดจริงๆไหลไม่หยุดจริงๆนะครับผมนี่ไม่ใช่เยี่ยวไม่ใช่อะไรนะครับนี่คือน้ำมันช้างนะครับผม หลายๆท่านอาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าอาจจะมองในโทรศัพท์หรืออะไรมองไม่ชัดนะครับแต่ผมอยู่ตรงนี้ไหลตลอดนะครับผมสุดๆนะครับจนผมเข้ามาจนถามว่านั่นน้ำมันใช่ไหมนะครับเพราะว่าผมรู้ดีนะครับว่าพ่อใหญ่สีดอกคำแสนนี้ตกมันแล้วก็น้ำมันออกเยอะมากๆครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กของเราด้วยก็แล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับน้ำมันไหลจากเลยต่างคนต่างระแวงกันนะครับตอนนี้ใช่ว่าจะมั่นใจนี่อยู่ยังจำได้อยู่รอดูวันต่อวันรอดูพฤติกรรมนะครับกันไปเรื่อยกลัวไหมกลัวไหมตา ๆตาโบแต่ทีนี้แรกนะสุดเลยนะ มัวรอชมอีกนิดนึงครับรอตาอิ่มเจ้ากล้วยให้จะเป็นอย่างไรเพราะว่าเราต้องดูนิสัยเขานะครับปีต่อปีไม่ใช่ว่าปีที่แล้วนิสัยดีปีนี้ก็อย่าชะล่าใจครับผมไม่ได้นะครับขอบคุณครับก่อนทำไมก่อนขอบคุณครับ
เร็วสวยๆพร้อมน้อง นี่ พร้อมน้องขอบคุณครับขอบคุณครับครับ นี่ ครับขอบคุณครับ นี่สุดยอดนะครับ สั่งได้สอนได้ด้วย อยากให้ถึงปากเลยนะครับ แต่ดูสายตา โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ